ช่วงนี้เขาจัดคอร์สจีนเป็นคอร์สออนไลน์คนจีน10 กว่าประเทศก็ฟังหลายร้อยคน600-700 คนทีนี้สื่อเอาไปใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางสบายกว่าแต่ก่อนเมื่อก่อนจะเรียนธรรมะต้องไปเรียนเองอย่าว่าแต่จะเรียนข้ามประเทศเลยเรียนในประเทศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อก่อนหลวงพ่อไปเรียนกับครูบาอาจารย์อยู่ทางอีสานอยู่ภาคเหนือนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟทั้งคืนไปถึงจังหวัดก็หารถต่อไปอำเภอบางที่ต้องต่อเข้าหมู่บ้านไปไม่ทันเวลาที่รถวิ่งเข้าหมู่บ้านเดินเอาเครื่องมือตัวช่วยอะไรไม่มีจะเอาเทปไปอัดนะก็ไม่มีธรรมเนียมครูบาอาจารย์ไม่สนับสนุนท่านให้ฟังให้เข้าใจเราก็ต้องพยายามจำเอาไว้แต่คำสอนที่ดีๆของครูบาอาจารย์เราฟังทีเดียวมันก็ประทับใจจำได้มาถึงวันนี้นะหลาย10 ปีไม่ลืมที่เพราะครูบาอาจารย์ที่เราฝากเป็นฝากตายท่านได้อย่างหลวงพ่อเรียนกับปู่ดุลคำพูดของหลวงปู่ดุลจำเหมือนเครื่องเทปเหมือนอัดเทปไม่ได้เพราะเราตั้งใจสนใจจริงๆอยู่นี่ง่ายอยากฟังเทศก็เปิด Facebook เปิด YouTube มีสื่ออะไรตั้งเยอะตั้งแยะเราก็รู้สึกว่าฟังเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ฟังอย่างอื่นก่อนพอเริ่มจากเรียนเมื่อไหร่ก็ได้มันก็ถัดจากนั้นก็คือปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้ในขณะที่เราไปฟังจากครูบาอาจารย์ต้องนั่งปฏิบัติตอนนั้นเลยภาวนาไปปฏิบัติไปท่านก็สอนให้บางองค์เจอหน้าท่านก็สอนให้บางองค์ท่านก็ไม่พูดนะเงียบๆครูบาอาจารย์บางองค์ไม่พูดอะไรเงียบนานๆพูดคำหนึ่งบางองค์เจอหน้าปุ๊บนะจวกเลยทั้งที่ไม่เคยรู้จักนี่ลีลาของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าน่าทึ่งใจเราไม่พยองไม่ลำพองเข้าไปหาครูบาอาจารย์ด้วยใจที่หมอบราบคาบแก้วจริงเราไปหาคุณงามความดีใส่ตัวเองเราไม่รู้วิธีเราเข้าไปเรียนวิธีถ้าจิตใจของเราพอเหมาะพอควรกับธรรมะอันไหนท่านก็สอนธรรมะนั้นให้ท่านไม่มีสคริปต์หรอกนะครูบาอาจารย์กรรมฐานนะเจอหน้าเราเนี่ยไม่ได้กางตำราหรือวางแผนว่าจะเจอเราแล้วเราจะสอนเราว่าไงไม่มีหรอกเราเอาใจของเราเข้าไปให้ท่านดูไปด้วยใจที่หยาบกระด้างท่านก็เฉยๆกระด้างเกินไปเรียนไม่ได้ท่านก็ไม่สอนอะไรไปด้วยใจที่อ่อนโยนอ่อนน้อมด้วยใจที่ใฝ่ธรรม
ท่านก็สอนให้อย่างเรียนกับหลวงปู่ดูลนะอัศจรรย์มากเลยหลวงพ่อไม่เคยเจอครูบาอาจารย์อื่นเหมือนหลวงปู่ดูลแล้วเข้าไปกราบท่านบอกอยากปฏิบัติท่านยังไม่สอนหรอกท่านนั่งสมาธิของท่านไปเกือบชั่วโมงบางคนก็ชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยลืมตาขึ้นมาแล้วท่านสอนคนหนึ่งท่านสอนไม่กี่ประโยคแต่เราต้องเอามาทำต่อมาปฏิบัติบางอย่างที่ท่านสอนหลวงพ่อใช้เวลาย่อยนะ20 กว่าปี21 ปี20 ปีกว่าจะเข้าใจสิ่งที่ท่านบอกหรือธรรมะบางอย่างท่านเคยพูดให้ฟังอย่างถ้าเคยฟังธรรมะปู่ดุลนะจะได้ยินเรื่องจิตคือพุทธะหลวงพ่อเคยได้ยินท่านสอนจิตคือพุทธะนะหลายครั้งยาวมากนะแต่ท่านสอนเนี่ยไม่ผิดกันสักคำเดียวพูดกี่ทีเหมือนเดิมเป๊ะเลยจิตคือพุทธะเนี่ยจริงๆอยู่ในหนังสือคำสอนของฮงโปเป็นส่วนหนึ่งหลวงปู่ดูลท่านเห็นว่าท่านฮงโปเนี่ยสอนอธิบายสภาวะของจิตใจในขั้นสุดท้ายไปแล้วนะจิตพระอรหันต์เป็นยังไงอะไรเนี่ยท่านฮงโปอธิบายไว้หลวงปู่ดูลท่านพิจารณาแล้วบอกว่าไม่มีใครอธิบายได้อย่างนี้ท่านเลยยืมคำของท่านฮงโปมาอยู่ในเรื่องจิตคือพุทธะเราฟังทีแรกนะท่านพูดให้ฟังนั้นเราก็เข้าใจนะจิตคือพุทธะคิดว่าจิตผู้รู้คือพุทธะค่อยภาวนาไปนานๆนะเพราะว่าความรู้ความเข้าใจมันเปลี่ยนไปอยากรู้ว่าจิตคือพุทธะเป็นไงก็ไปอ่านเอาเองนะแล้วเหมือนจะเข้าใจแต่รับรองว่าไม่เข้าใจหรอกเพราะเรายังไม่เคยเห็นสภาวะของพุทธะอันนั้นถ้าภาวนาไปจนวางธาตุวางขันธ์ได้เห็นโลกธาตุนี่ว่างเห็นรูปธรรมคือร่างกายอะไรเงี้ยว่างเห็นความว่างของโลกของกายจิตมันก็ว่างก็เป็นอันเดียวกันตัวนี้ในพระไตรปิฎกมีร่องรอยอยู่อันหนึ่งคำสอนตัวนี้คือมีคนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าชื่อโมคคราชไปถามพระพุทธเจ้าโมคคราชเป็นคนเก่งมากนะฉลาดมากเป็นลูกศิษย์พราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ภาวรีเนี่ยเดิมเป็นปุโรหิตของพระเจ้าประเสนที่โกศลพออายุเยอะขึ้นก็ออกจากราชการลาออกไปตั้งสำนักอยู่นอกเมืองมีลูกศิษย์เก่งๆเนี่ย16 ท่านพอได้ข่าวว่ามีพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะพราหมณ์ภาวรีก็แต่งคำถาม16 ข้อให้ลูกศิษย์คนละข้อบอกให้ไปถามพระสมณโคดมดูถามนะท่านก็ตอบทีละองค์ไปบรรลุพระอรหันต์ไปเรื่อยๆยกเว้นองค์สุดท้ายองค์นี้ท่านเป็นหลานพราหมณ์ภาวรีท่านก็เป็นห่วงอยากเอาธรรมะที่พระเจ้าสอนเนี่ยไปบอกพราหมณ์ภาวรีองค์นี้เลยไม่ถึงพระอรหันต์ก็ไปบอกเอาธรรมะไปบอกพราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ภาวรีได้พระอนาคาในธรรมะ16 ข้อนะ
พี่ใหญ่ในทีมนึงชื่ออาชิตะก็ได้ธรรมะได้คำถามมาข้อหนึ่งก็เป็นเบอร์หนึ่งก็เลยถามก่อนพอถามเสร็จแล้วโมคคราชจะถามนี่เป็นเบอร์สองนำเบอร์ทูพระเจ้าบอกไว้ก่อนตอบคนอื่นก่อนโมคคราชได้ขยับจะถามหลายรอบนะพระเจ้าก็บอกไว้ก่อนจนถึงคนที่15ถึงได้ถามทำไมพระพุทธเจ้าไม่ให้ถามทันทีใจยังฟุ้งอยู่ใจยังคิดอุตรุดอยู่นะอยากหาคำตอบอยากได้คำตอบใจอยากเยอะพระเจ้าท่านก็ทรมานยังไม่ให้ถามหลวงพ่อก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะบางทีบอกพวกเราไม่ต้องถามหรอกอย่าเพิ่งถามเลยฟังไปก่อนมาถึงเวลาที่เหมาะสมก็ถามได้ท่านโมคคราชถามพระพุทธเจ้านะว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเราจะตามเห็นโลกอย่างไรมัจจุราชจึงมองไม่เห็นเนี่ยแค่ฟังคำถามนะพวกเราก็งงแล้วเนี่ยพราหมณ์ภาวลีเก่งจริงๆนะตั้งคำถามให้ลูกศิษย์มาถามลูกศิษย์ได้คำตอบลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ได้เก่งมากเลยนี่ท่านแก่มากท่านมาด้วยตัวเองไม่ไหวเลยส่งลูกศิษย์มาถามบุคคลเห็นโลกนะอย่างไรมัจจุราชจึงมองไม่เห็นพระเจ้าตอบว่าบุคคลเห็นโลกเป็นความว่างมัจจุราชจะมองไม่เห็นตรงที่มัจจุราชไม่เห็นนั่นคือสภาวะที่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายสิ้นเชิงแล้วงั้นคนที่มัจจุราชมองไม่เห็นเนี่ยคือพระอรหันต์นั่นแหละพระอรหันต์เห็นโลกเป็นยังไงเห็นโลกว่างเห็นไม่ได้คิดให้โลกว่างไม่ได้น้อมจิตให้เชื่อว่าโลกว่างไม่ได้น้อมจิตจงใจเห็นว่าโลกว่างนะแต่เห็นเฉยๆว่าโลกว่างทำยังไงเราจะเห็นโลกว่างนะเราก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละเรียนรู้รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายสติระลึกรู้รูปจิตตั้งมั่นปัญญาก็จะเกิดรูปนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสติระลึกรู้นามนะด้วยจิตที่ตั้งมั่นก็จะเห็นนามธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปนามนะไม่ใช่แค่โลกข้างนอกอย่างนี้สิ่งที่เรียกว่าโลกคือรูปธรรมกับนามธรรมถ้าเราเห็นรูปธรรมก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นามธรรมก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตมันก็จะสลัดคืนรูปธรรมนามธรรมให้โลกไปหมดความยึดถือหมดความยึดถือแล้วคราวนี้มันจะเห็นโลกเนี่ยว่างทางปริยัติเขาก็พยายามอธิบายว่ามันว่างยังไงบอกมันว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาพูดถูกไหมก็ถูกนะแต่มันไม่ถึงใจเห็นโลกว่างนะทรงคำว่าเห็นเนี่ยก็น่าดูแล้วจิตของเราจะมีคุณภาพเห็นโลกคือเห็นรูปนามกายใจเนี่ยว่างได้จิตนั้นต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญาสมบูรณ์ถึงจะเห็นได้โดยเฉพาะถ้าไม่มีปัญญาจะเห็นรูปนามเนี้ยกายใจหรือโลกเนี้ยว่างมันเห็นไม่ได้
ไม่เห็นแต่ว่ามีกับไม่มีมีกับไม่มียังไม่ว่างนะมีกับไม่มียังไม่ถือว่าว่างยังมีสิ่งที่เป็นคู่สิ่งที่เป็นคู่ก็คือระหว่างความมีกับความไม่มีว่างนั้นไม่มีคู่เป็นสภาวะรวดเดียวเลยไม่มีคู่นี่พูดถึงว่างหลายคนนะก็เมาเรื่องว่างครูบาอาจารย์ชั้นเลิศองค์หนึ่งนะของยุคเลยพระชั้นเลิศของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยที่แตกฉานมากเนี่ยมีสององค์องค์หนึ่งคือท่านพุทธทาสองค์หนึ่งคือท่านอาจารย์ประยุทธ์อันนี้ท่านเป็นสมเด็จอะไรจำไม่ได้สององค์นี้เป็นเพชรน้ำเอกนะจริงๆเรื่องความรู้ความเข้าใจแตกฉานมากท่านอาจารย์พุทธทาสนะท่านพูดเรื่องความว่างไว้เยอะเลยนี่พูดถึงความว่างนะคนอ่านธรรมะของท่านหรือฟังธรรมะของท่านแบบไม่รอบคอบก็พยายามน้อมจิตคิดไปถึงความว่างบ้างทีก็น้อมจิตให้มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความว่างบ้างตราบใดที่จิตยังทำงานเลยน้อมจิตไปทำงานให้มันคิดบ้างให้มันมองให้ดูความว่างมองรูปนามให้เห็นความว่างจิตยังมีการกระทำอยู่เมื่อจิตไม่ว่างโลกก็ไม่ว่างเพราะฉะนั้นการคิดถึงความว่างนะไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนอย่างเราอ่านหนังสือเซนของท่านเว่ยหลังท่านวงโปหนังสือดีไม่ดีแต่อ่านแล้วเมาความว่างไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างไอ้ว่างอย่างนั้นนะมันไม่ว่างจริงมันว่างที่คิดขึ้นมาปรุงขึ้นมาน้อมใจเชื่อขึ้นมาเราจะเห็นโลกนี้ว่างเห็นรูปนามนี้ว่างได้จริงต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานไปดูความจริงของกายดูความจริงของจิตใจไปดูไปเรื่อยๆให้เห็นนะกายนี้ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอเห็นนะมันก็วางเห็นไหมเพราะเห็นตามความเป็นจริงก่อนนะก็เลยปล่อยวางเพราะวางแล้วมันถึงว่างถ้าไม่วางมันไม่ว่างนะเพราะฉะนั้นเราจะไปหาความว่างทั้งที่ยังไม่ปล่อยวางหาไม่เจอหรอกเพราะว่าแค่จะน้อมจิตเข้าหาความว่างมันก็คือความยึดถือแล้วยึดถืออยากให้จิตนี้พ้นทุกข์อยากให้จิตนี้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้เราเห็นความว่างได้จริงๆไม่ใช่คิดเอาแล้วจะเมาความว่างนะไม่ต้องก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างนะแล้วก็เหลือกูอันเดียวไม่ว่างมีบางคนก็สอนลูกศิษย์นะมีให้น้อมจิตอยู่ในความว่างไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งน้อมจิตไปอยู่ความว่างๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งตรงที่น้อมไปนะเขาไม่ว่างแล้วตรงที่จงใจไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งอันนั้นแหละคือความปรุงแต่งชื่ออาเนนชาพิสังขารนะเป็นความปรุงแต่งเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามทำความว่างให้เกิดขึ้นดูความจริงของรูปธรรมดูความจริงของนามธรรมไปพอเราเห็นรูปธรรมตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตก็หมดความยึดถือในรูปธรรมเราเห็นความจริงของจิตใจจิตก็หมดความยึดถือจิตใจไม่ว่าจะสุขทุกข์ดีชั่วจิตรู้จิตหลงจิตเห็นรูปจิตได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางกายได้คิดนึกทางใจนะล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันหมดเห็นอย่างนี้ก็ปล่อยวางจิตได้ถ้าปัญญาแก่รอบเราก็จะปล่อยวางรูปนามได้
อปล่อยวางรูปธรรมนามธรรมได้นะเราจะเห็นโลกเราเห็นรูปธรรมนามธรรมทั้งภายในภายนอกอะไรเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันไปหมดแล้วร่างกายเรากับโลกข้างนอกก็เป็นอันเดียวกันความรู้สึกนึกคิดอะไรนี่ก็เป็นเรื่องโลกขันธ์ห้าเป็นของโลกนะแล้วมันจะเห็นนะขันธ์ห้ามันทำงานไปเรื่อยๆมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ของรูปธรรมปรากฏการณ์ของนามธรรมเนี่ยภาวนาไปเรื่อยนะเราก็เห็นโลกเป็นแค่ปรากฏการณ์เท่านั้นที่ไหลไปเรื่อยๆไหลผ่านไปไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุดปรากฏการณ์ของโลกเป็นอย่างนั้นไหลไปเรื่อยๆไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุดเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนะไม่มีที่สิ้นสุดเลยนั่นแหละคือตัวสังสารวัฏเราจะเห็นนะโลกเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลไปเรื่อยๆเหมือนความฝันเท่านั้นเองถ้าเราเห็นอย่างนี้นะเราไม่ต้องแสวงหาว่าจิตเป็นยังไงถ้าเราแสวงหาจิตอีกความไม่ว่างก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงที่เราแตกหักลงไปกับรูปนามนะปล่อยวางรูปปล่อยวางนามได้นะเราไม่ต้องแสวงหานิพพานตรงไหนแล้วโลกก็คือความปรุงแต่งนิพพานคือสภาวะที่เหนือความปรุงแต่งพ้นจากความปรุงแต่งไม่มีอะไรปรุงแต่งตัวนั้นแหละถึงจะเรียกว่าว่างโลกนั้นว่างแบบหนึ่งนะแล้วจิตที่พ้นโลกมันว่างอีกแบบหนึ่งว่างกันไม่เหมือนกันโลกนั้นยังมีความมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้มันว่างไม่มีตัวตนบุคคลเราเขาอะไรเป็นปรากฏการณ์ที่ไหลไปเรื่อยๆส่วนจิตที่พ้นโลกไปมันว่างไปอีกแบบหนึ่งมันพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิงนะไม่ต้องกำหนดหมายว่ามันมีอยู่หรือมันไม่มีอยู่งั้นในหนังสือจิตคือพุทธะที่หลวงปู่ดูลพูดนะมีอยู่ประโยคหนึ่งน่าฟังนะบอกจิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตเราฟังแล้วเหมือนกับเล่นลิ้นนะเหมือนกับสำนวนหวือหวาฟังแล้วน่าเอ็นดูน่าฟังเมื่อก่อนหลวงพ่อฟังท่านพูดได้ยินด้วยตัวเองท่านสอนเราไม่เข้าใจจิตไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตนะตกลงมันเป็นจิตหรือมันไม่ใช่จิตนะจิตที่มันพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละจะรู้สึกอย่างนั้นเราไปดูหนังสือจิตคือพุทธะนะมันคือคำอธิบายสิ่งที่หลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตหนึ่งคือคำอธิบายสิ่งที่ท่านพุทธทาสท่านเรียกว่าจิตเดิมแท้ห้วยหลางเรียกจิตเดิมแท้ฮวงโปเรียกจิตหนึ่งหลวงปู่เทศเรียกตัวนี้ว่าใจสมเด็จพระญาณสังวรเรียกสิ่งนี้ว่าวิญญาณธาตุหลวงตามหาบัวเรียกสิ่งนี้ว่าธรรมธาตุหลวงปู่บุตรดาเรียกสิ่งนี้ว่าใจเดียวคำพูดหลากหลายนะก็พูดถึงเป็นบัญญัติขึ้นมาเพื่อจะหมายถึงสภาวะอันเดียวกันนี่แหละสภาวะนั้นว่างเพราะพ้นจากความปรุงแต่งสิ้นเชิงในขณะที่โลกคือรูปธรรมนามธรรมว่างทั้งที่มีความปรุงแต่งอยู่มันว่างเพราะเราไม่ได้เข้าไปยึดไปถือนะว่างคนละแบบกันเนี่ยต้องภาวนานะเสี่ยงทุ่มเทไปตายเป็นตายนิพพานอยู่ฟากตายครูบาอาจารย์สอนอย่างนี้นะแล้วมันเรื่องจริงเลยนะไม่ใช่พูดเล่นๆเลยยังรักตัวกลัวตายอยู่ไม่เห็นหรอกอย่างบางองค์ที่ท่านเดินทางกายานุปัสสนาท่านเห็นกายของท่านนะตอนนั้นยังไม่พ้นนะท่านเห็นร่างกายเนี่ยมันทุกข์เหมือนภูเขาลงมาบดมาขยี้เลยนะ
ทับลงไปขยี้ขยี้ท่านที่มาทางจิตเจริญจิตตานุปัสสนาก็เห็นจิตนั่นแหละมันเป็นตัวบรมทุกข์มันทุกข์เหมือนถูกภูเขาลูกใหญ่ๆลงมาบดนะไม่ใช่ทับเฉยๆแต่บดเหมือนโม่เนี่ยโม่ใครเคยเห็นโม่หินไหมอย่างนั้นนะมันบดอย่างนั้นเลยคือมันทุกข์นี่ในสภาวะที่ทุกข์นะไม่ว่าจะดูมาทางกายหรือทางจิตนะมันจะเห็นนะขันธ์มันทุกข์จริงถ้าใจอ่อนกลัวตายจิตจะถอนออกจากสมาธินะไม่เดินต่อแล้วถ้าไม่กลัวตายตายเป็นตายวัฏสงสารนะจะถล่มลงวัฏสงสารนะหมุนอยู่กลางอกเรานะมันจะถล่มทลายลงไปแล้วก็เห็นสังสารวัฏข้างนอกนะเป็นปรากฏการณ์เลื่อนไหลไปเรื่อยๆไปตามเหตุปัจจัยของมันนะส่วนตัวธาตุรู้นะมันว่างเพราะไม่มีความปรุงแต่งรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายมันว่างเพราะไม่ได้เข้าไปยึดถือไม่ได้เข้าไปสำคัญมั่นหมายเพราะฉะนั้นเราได้ยินคำว่าว่างนะอย่ามาว่างพยายามรู้พยายามดูกายอย่างที่กายเป็นดูจิตอย่างที่จิตเป็นไปเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเห็นกายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์สิ่งที่มันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์สิ่งที่มันเป็นทุกข์ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดถือจิตมันก็หมดความยึดถือมันก็เป็นอิสระขึ้นมาไม่ต้องโหยหาความว่างไม่ต้องแสวงหาความว่างยิ่งแสวงหายิ่งไม่เจอเรียนรู้กายเรียนรู้ใจนะให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจไปถึงวันที่วัฏฏะมันถล่มลงไปนั้นมันว่างเองนะกายใจก็คือตัวโลกว่างไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นปรากฏการณ์เกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยมีเกิดมีดับโลกเป็นของมีเกิดมีดับส่วนธรรมแท้ธรรมธาตุอะไรนะมันไม่เกิดไม่ดับนะมันเป็นธาตุที่ท่านเรียกอมตะธาตุอมตะธรรมถ้าเห็นตัวนี้เราก็รู้ว่าที่สุดของทุกข์อยู่ที่นี่แหละตรงที่พ้นความปรุงแต่งสิ้นเชิงงั้นตอนที่มีพระองค์หนึ่งที่ท่านไปดูศพนะดูเขาเผาศพแล้วท่านก็อุทานอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตตวานิรุชชันติเตสังวูปสโมสุขโขสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะความเกิดแล้วก็ดับไปสังขารทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขสังขารก็คือความปรุงแต่งมันดับความปรุงแต่งลงไปก็ถึงพระนิพพานตรงนั้นแหละไม่ต้องแสวงหาพระนิพพานยิ่งแสวงหามีตัณหาอยากเห็นพระนิพพานอยากได้พระนิพพานเกิดการกระทำก็คือการดิ้นรนปรุงแต่งก็สร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ขึ้นมายิ่งห่างไกลออกไปเรื่อยๆครั้งหนึ่งหลวงพ่อภาวนานะตอนนั้นเป็นโยมอยู่หลวงปู่เทศท่านก็ยังอยู่ตอนนั้นแต่หลวงปู่ดูลสิ้นไปก่อนแล้วหลวงพ่อภาวนาแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ดูลบอกอย่าส่งจิตออกนอกนะหลวงปู่สิมบอกว่าอย่าส่งจิตเข้าข้างในหลวงปู่เทศบอกผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเนี่ยตอนที่เรียนจากหลวงปู่ดูลนะท่านบอกอย่าส่งจิตออกนอก
จิตออกนอกก็คือจิตเที่ยวหลงไปกับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตมีตัณหาผลักดันนะทีแรกหลวงพ่อได้ยินหลวงปู่สอนบอกอย่าส่งจิตออกนอกหลวงพ่อเลยส่งเข้าข้างในนะภาวนาแล้วก็เห็นกิเลสมันผุดขึ้นมาจากกลางอกมันผุดขึ้นมาเห็นแล้วมันก็ดับก็เลยสงสัยแล้วมันผุดขึ้นมาจากอะไรจากตรงไหนคราวนี้เวลาสติไอ้กิเลสมันขึ้นมานะหลวงพ่อแตะเบาๆนะแต่นิดเดียวเบาๆถ้ามองชุบเนี่ยขาดสะบั้นเลยหายเลยนี่แบบเลี้ยงนะเลี้ยงกิเลสนะแล้วมันจะค่อยๆหดลงไปหดลงไปลึกลงไปลึกไปนี่เราก็เอาสตินะแตะประคองตามไปเรื่อยๆอยากดูว่าต้นตอของมันอยู่ที่ไหนกะว่าถ้าเราเห็นต้นตอของมันได้เราจะทำลายมันได้ได้ไม่ต้องมีกิเลสมาให้ต่อสู้อีกลึกลงไปพอลงไปลึกนะกิเลสหายไปนะเราดูมันก็ว่างไปหมดเลยหาต้นต่อของกิเลสไม่เจอพอไม่เจอทำไงถอยจิตขึ้นมาออกมากระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเดี๋ยวกิเลสก็ฟุดขึ้นมาอีกก็แตะอย่างเงี้ยตามลงไปดูก็มันก็หนีไปว่างตามอย่างนี้อยู่พักหนึ่งนะพอดีเจอหลวงปู่สิมหลวงปู่สิมนะเป็นครูบาอาจารย์ที่ด้านเจโตปริยญาณที่พระจักษุญาณนะที่พระโสตญาณเข้มแข็งมากนะเก่งมากๆเลยหลวงพ่อขึ้นไปถ้ำผาปล่องจะไปกราบท่านนะตอนนั้นเรากำลังเล่นเนี้ยดูเข้าไปข้างในพอท่านเห็นหน้านะท่านพูดเลยไม่ต้องถามผู้รู้ออกมาข้างนอกนี่กิเลสไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกกิเลสอยู่ข้างนอกนี่นะเนี่ยรู้นะว่าเราจะเข้าไปหากิเลสข้างในท่านบอกกิเลสไม่ได้อยู่ข้างในออกมาข้างนอกตอนนั้นฟังแล้วงงหลวงปู่ดูลว่าอย่าออกนอกนี่หลวงปู่สิมบอกว่าอย่าเข้าข้างในงั้นเอากลางๆก็ท่าจะดีอยู่ตรงกลางท่าจะดีว่าหลวงปู่เทศเคยบอกผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางอย่าพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเป็นกลางนะจริงๆก็คือไม่ยินดียินร้ายแหละแต่หลวงพ่อหาความเป็นกลางในเวอร์ชันอื่นในมุมอื่นบ้างเราเพราะว่าจิตกับอารมณ์เป็นของคู่กันบางครั้งเราก็ยึดเข้าไปที่ตัวอารมณ์บางครั้งเราก็ยึดเข้ามาที่ตัวจิตงั้นเราลองดูไม่ยึดทั้งอารมณ์ไม่ยึดทั้งจิตงั้นก็ส่งจิตนะกำหนดจิตไปที่อารมณ์กรรมฐานจิตมันเคลื่อนไปพอมันจะเข้าไปแตะอารมณ์นะทวนกระแสกลับเข้ามาหาที่ตัวผู้รู้อีกพอจะถึงตัวผู้รู้นะไม่จับทวนกระแสกลับออกไปหาอารมณ์อีกเนี่ยทวนเข้าออกเนี่ยในส่วนจิตก็รวมลงตรงกลางไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์นะดับลงตรงกลางนะว่างไม่มีความคิดความนึกความปรุงความแต่งไม่มีเวลาไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ไม่มีความคิดอ่ะไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายเหลือแต่ใจอันเดียวล้วนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็ถอยออกมานะถอนออกมาตัวนี้ละมั่งนิพพานนิพพานเนี่ยไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์ไม่ยึดรูปไม่ยึดนามไม่ยึดอะไรเลยนะกำหนดจิตเข้าไปตรงนี้ว่างนะไม่มีความคิดนึกปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเล่นอยู่อย่างนี้นะแล้ววันหนึ่งก็เฉลียวใจเราที่ทำถอยเข้าถอยออกอย่างนี้มันจงใจทำนะเราไม่ได้ทำวิปัสสนานะแต่มันเป็นกีฬาของจิตนะกีฬาของคนที่ทำสมาธิกำหนดจิตยังไงก็ได้พลิกแปลงไงก็ได้ไอ้นี่มันสมถะมันเป็นสมถะเสร็จแล้วเลยขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศก็เล่าให้ท่านฟังว่าทำอย่างนี้แหละไม่จับที่จิตไม่จับที่อารมณ์นะจิตว่างลงไปว่างผมสงสัยว่ามันจะเป็นสมาธินะครับ
ท่านบอกใช่มันเป็นสมาธิท่านเก่งนะท่านตอบเลยมันเป็นสมาธิแล้วท่านก็บอกว่าฝึกไว้ให้ชำนาญนะยุคนี้คนที่เล่นสมาธิมากๆนั้นไม่มีแล้วฝึกไว้ให้ชำนาญหลวงพ่อก็กลับเรียนท่านบอกผมกลัวติดท่านบอกไม่ต้องกลัวถ้าติดอาตมาจะแก้ให้ท่านบอกอย่างนี้นะหลวงพ่อก็เล่นไปเรื่อยๆนะตั้งแต่นั้นเล่นแต่ใจเนี่ยมันรู้ว่าไอ้นี่เป็นสมถะนะเพียงแต่ครูบาอาจารย์อยากให้ฝึกเอาไว้ให้รู้จักเอาไว้นะสมถะอะไรที่ไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์ไม่ยึดอะไรเลยสักอย่างรู้ไหมนะมันอยู่ในกลุ่มของอรูปนะไม่ยึดนี่เล่นอย่างนี้นะวันหนึ่งเจอหลวงปู่บุญจันทร์หลวงพ่อไม่เคยรู้จักท่านไม่เคยได้ยินชื่อท่านแต่ท่านให้พระมาเรียกหลวงพ่อไปหาเราไปหาท่านก็ชี้หน้าเลยไงภาวนาไงเล่าให้ท่านฟังไม่ยึดผู้รู้ไม่ยึดสิ่งที่ถูกรู้แล้วก็ว่างไปหมดเนี่ยว่างท่านก็ตวาดนะเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกไหมแล้วท่านก็ถามไงจะภาวนาไงต่อไปหลวงพ่อนึกว่าท่านฟังสำเนียงของหลวงพ่อไม่ออกเพราะหลวงพ่อฟังท่านก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันท่านเป็นคนอีสานไปอยู่ทางเหนือเหมือนหลวงพ่อปัญญาเป็นคนทางใต้ไปอยู่ภาคเหนือเสียงท่านจะแปลกก็เล่าให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งท่านก็ตวาดครั้งที่สองนะเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกจิตเราทิ้งเลยสมาธิอย่างนี้ไม่เอาแล้วถ้าทำไปเรื่อยๆเสียเวลาจิตมันทิ้งแต่ว่ามันก็รู้ร่องรอยรู้วิธีไปนะแต่ไม่เอาแล้วเสียเวลาก็รู้จักแล้วตามที่หลวงปู่เทศสั่งแล้วก็เชื่อหลวงปู่บุญจันทร์ทำอย่างนี้มันเนิ่นช้าแล้วเสียเวลาเพราะฉะนั้นตัวว่างนะจงใจไหมนิดเดียวก็ไม่ใช่แล้วนิพพานจริงๆไม่มีเข้าไม่มีออกนะเป็นสภาวะหนึ่งเดียวรวดเลยเราจะเจอสภาวะนี้โดยอัตโนมัติถ้าจิตเราพ้นความปรุงแต่งจิตเราจะพ้นความปรุงแต่งได้นะเมื่อจิตสิ้นตัณหาสิ้นความอยากความปรุงแต่งคือตัวภพมันก็มีรากมีเง่ามาจากตัณหาเป็นผู้สร้างภพตัณหาก็มีรากเหง้ามาจากอวิชชาความไม่รู้ความจริงของโลกของรูปนามนะอวิชชาเป็นความไม่รู้ความจริงของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นให้เราเรียนรู้ลงไปที่กายของเราที่ใจของเรานะดูรูปดูนามมันทำงานไปไม่ต้องพยายามน้อมจิตเข้าหาความว่างมันเป็นสมถะไม่ต้องไปพูดเรื่องความว่างเราไม่รู้จักหรอกความว่างอันนั้นความว่างมันทนโทษอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะคือหลวงพ่อกิมองค์นี้ท่านเก่งนะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลท่านชื่อกิมเป็นภาษาของคนสุรินทร์ไม่ใช่เป็นภาษาจีนนะท่านคนสุรินทร์ท่านเคยชี้ให้หลวงพ่อดูกระเบื้องกุฏิท่านนะท่านบอกเห็นไหมตรงนี้ว่างตอนนั้นหลวงพ่อก็น้อมจิตมองให้มันว่างมันว่างก็คิดว่าการที่เราน้อมจิตอย่างนี้เราจะเห็นความว่างในสิ่งที่ครูบาอาจารย์พูดคนละว่างเลยนะมันเหมือนนะเพราะอันนี้เรายังจงใจทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นว่างจริงๆไม่ใช่เจตนาว่างไม่ใช่คิดเรื่องว่างดูความจริงของรูปดูความจริงของนามหมดความยึดถือในรูปในนามแล้วมันก็ว่างเองแหละจะเห็นโลกนะเคลื่อนไปเรื่อยๆเป็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมของนามธรรมมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะเลื่อนไหลไปเรื่อยๆไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยที่พระเจ้าบอกสังสารวัฏนะไม่มีเงื่อนต้นไม่มีเงื่อนปลายภาษาโบราณจะเห็นอย่างนั้น
แล้วตรงนั้นแหละมันมีอยู่แต่ว่ามันว่างไม่ใช่มันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่น้อมจิตไปอยู่กับความไม่มีอะไรเลยอันนั้นมันเรื่องของอรูปฌานน้อมจิตไปอยู่กับความไม่มีอะไรแต่เส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำวิปัสสนาดูกายเห็นไตรลักษณ์ก็วางดูจิตเห็นไตรลักษณ์แล้วก็วางรูปวางนามก็คือวางโลกได้สิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือรูปกับนามนั่นแหละคราวนี้เราก็จะเห็นโลกเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีที่สิ้นสุดจะเห็นส่วนธรรมธาตุนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งมันว่างเพราะมันพ้นความปรุงแต่งแล้วว่างนั้นแหละก็คือพระนิพพานงั้นจิตที่หลวงปู่ดูลว่าจิตไม่ใช่จิตนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่จิตรวมความไม่รู้จิตหรือไม่จิตนะเพราะว่ามันเหนือคำพูดมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งถ้าจิตสมมติเรียกว่าจิตนะจิตนั่นแหละทรงพระนิพพานอยู่ทรงธรรมอยู่แล้วตัวจิตนั่นเองก็เป็นตัวธรรมนั่นมันคือธรรมะที่ทรงธรรมะอยู่ไม่มีอย่างอื่นวันนี้เทศให้ฟังพอสมควรสมควรหรือยัง ไม่ทำเอานะสอนไว้ให้อัดเทปไว้นะอีก10 ปี20 ปี30 ปีอะไรจะเห็นถ้าไม่เห็นชาตินี้ก็ไปเห็นเอาชาติต่อไปภาวนาไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ถึงนี่ก่อนจบบอกนิดหนึ่งพรุ่งนี้เลือกตั้งนะ อย่าเป็นชาววัดแล้วก็ไม่ไปเลือกตั้งไม่ใช่เป็นฆราวาสมีหน้าที่ก็ต้องไปเลือกตั้งพวกเราหลวงพ่อไม่ห่วงหรอกพวกเราไม่โลภมีสติมีปัญญาแล้วเราก็ไม่กินเหยื่อที่เขาใช้หลอกประชาชนมี2 อันเหยื่อปัจจุบันคือหัวละ1,000 บาทนะเหยื่ออีกอย่างหนึ่งเป็นเหยื่อในมโนถ้าเลือกฉันแล้วจะได้อย่างนี้จะได้อย่างนี้จะให้อันนี้จะให้อันนี้ให้อย่างที่เธอว่าแล้วประเทศล้มละลายไปแล้วเธอทำไม่ได้หรอกจะเลือกใครก็เลือกอย่ากินเหยื่อเลือกด้วยสติด้วยปัญญาอนาคตของบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องเล่นๆบ้านเมืองอยู่ไม่รอดนะพระศาสนาอยู่ไม่รอดเหมือนกันนะในโลกนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะที่เป็นที่ตั้งของพระศาสนาอยู่เนี่ยสมัยพระเจ้าอโศกนะท่านพยายามส่งออกธรรมะส่งไปสุวรรณภูมิส่งไปโน้นไปนี้หลายพื้นที่พยายามหว่านเมล็ดโพออกไปหลายๆพื้นที่เพื่อต้นโพต้นแม่มันตายต้นลูกก็ยังอยู่สุดท้ายต้นโพต้นแม่ก็ตายจริงๆนะหมายถึงธรรมะนะสูญหายไปจากอินเดียได้อาศัยอยู่รอบๆแล้วก็เริ่มสลายไปนะอย่างแคว้นคันธาระอยู่ในปากีสถานอัฟกานิสถานอะไรเงี้ยก็หมดไปแล้วไม่เป็นพุทธแล้วเหลือหย่อมสุวรรณภูมิตรงเนี้ยถ้าบ้านเมืองไม่สงบนะวุ่นวายศาสนาก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันการเมืองไม่ดีศาสนาล่มง่ายๆเลยในสมัยก่อนก็มีนะผู้นำบางคนนะมีนโยบายห้ามคนไปบวชพระศูนย์ไปเลยห้ามคนไปบวชต้องการแรงงานต้องการทหารอันนี้ของเราตอนนี้ยังเหลือ
แต่ว่าเหลือไม่มากหรอกนะอย่าเพ้อฝันว่าศาสนาพุทธในบ้านเรามั่นคงนะพระจริงๆมีไม่มากหรอกเหลือไม่มากแล้วเราก็ได้ข่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเดี๋ยววิบัติตรงนั้นวิบัติตรงนี้พวกงมงายโอ้ยองค์นั้นพระอรหันต์องค์นี้พระอรหันต์นึกเอาเองอ่ะเราเห็นแวบเราก็ไม่เอาแล้วเราหันเหมือนกันนะเขาอยู่ทางนี้เราหันทางนี้นะเราก็หันเหมือนกันนี่พอเราชอบมโนคนองค์นี้พระอรหันต์พระอรหันต์พอเขาแพ้กิเลสแล้วว่าศาสนาพุทธไม่ดีเลยคนละเรื่องเลยพวกเหลวไหลมันก็ลูกชาวบ้านนั่นแหละนะก็คนอย่างพวกเรานั่นแหละมันก็แพ้กิเลสอะไรเนี่ยมันก็เรื่องธรรมชาติธรรมดาจะชนะกิเลสไม่ใช่เรื่องง่ายบอกแล้วว่านิพพานอยู่ฟากตายนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะลืมตรวจการบ้านว่ะ ดูพวกหน้าสลอนจะให้ตรวจเนี้ยนั่งดูรูปเห็นเป็นความว่าง เลยจะไปแล้วเบอร์หนึ่งผมปฏิบัติโดยมีสติรู้อิริยาบถสี่ทำมาหลายเดือนตอนหลังทำงานเหนื่อยเริ่มหลงเมื่อเดือนกว่าๆนี้หลงตลอดควรปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับคอยนึกถึงร่างกายไว้แค่นึกถึงนะอย่าไปเพ่งมันของเบอร์หนึ่งเนี่ยสมาธิที่ทำยังมีการเพ่งอยู่เราไม่เพ่งแค่รู้สึกเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวเงี้ยรู้สึกด้วยใจที่ปกติไม่ใช่ทำใจทื่อๆรู้สึกนะอะไรไม่ใช่ไอ้นั้นมันกิ้งก่าเนี้ยนะรู้สึกร่างกายไม่เคยหนีไปไหนนะเพราะงั้นทำอะไรไม่ได้รู้สึกร่างกายไหมเห็นไหมร่างกายนั่งอยู่เห็นไหมร่างกายขยับอะไรเงี้ยค่อยรู้สึกไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจิตก็จะมีแรงจิตมีกำลังนะมันก็จะแยกขันธ์ออกไปกายส่วนกายจิตส่วนจิตมันก็แยกได้ไม่ต้องดิ้นรนเราเหนื่อยไม่มีแรงรู้ว่าไม่มีแรงอยากมีแรงรู้ว่าอยากแล้วก็ดูร่างกายไปเรื่อยๆรู้สึกไหมร่างกายหายใจอยู่รู้สึกไหมอย่าคิดถึงความสงบร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกนะเดี๋ยวมันมีแรงเองแหละตอนหลวงพ่อภาวนาแต่ก่อนนะบางทีจิตมันล้านะมันเหนื่อยจิตมันเหนื่อยก็ไปทำอานาปานสติทำไปพักหนึ่งจิตก็มีแรงขึ้นมาต่อมาชั้นเชิงดีขึ้นจิตเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยอยากหายเหนื่อยรู้ว่าอยากปุ๊บมีแรงทันทีเลยเนี่ยรู้เข้ามาที่จิตนะจิตก็มีสมาธิขึ้นอัตโนมัติเลยแค่รู้ทันความยินดียินร้ายของจิตนั่นแหละจิตจะมีกำลังขึ้นโดยอัตโนมัติเบอร์ 6ก็เห็นแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย เห็นตัวนี้ได้ก็ดีแล้วสมาธิไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ชอบฟุ้งซ่านรู้ว่าไม่ชอบปุ๊บตั้งมั่นละเมื่อไรจิตหมดความยินดียินร้ายจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาง่ายๆเลยมีแรงเพราะงั้นจิตไม่มีแรงนะไม่เป็นไรรู้สึกร่างกายไปถ้าอยากมีแรงรู้ว่าอยากนะแค่นั้นแหละเบอร์ 2ใช้ได้นะเบอร์ 2ดีภาวนาด้วยการฟังหลวงพ่อใน YouTube แล้วอ่านจิตตนเองในชีวิตประจำวันตอนนี้เริ่มเห็นร่างกายและจิตเป็นภาระบ้างแล้วขอถามว่าการเดินปัญญาในสมาธิเป็นอย่างไรคะไม่ต้องสนใจหรอกนะเดี๋ยวมันทำของมันถ้ามันจะทำได้มันก็ทำไม่ได้เองแหละไม่ต้องดิ้นที่ทำอยู่นี่ถูกแล้วนะ
ทำได้ดีแล้วนะจิตมีสมาธิดีสมาธิที่ดีเป็นอย่างนี้ไม่ได้หนักแน่นอะไรเลยนะมันตั้งมั่นสบายๆรู้เนื้อรู้ตัวสมาธิดีนะขันธ์แยกได้หมดแล้วต่อไปเราก็แค่เห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไปดูงั้นแหละแล้วทุกวันทำในรูปแบบจิตจะได้มีกำลังถ้าเจริญสติในชีวิตประจำวันรวดเลยจิตจะไม่มีแรงของเบอร์สองทำได้ดีนะดีมากๆเลยทำอีกเบอร์สามฟุ้งไปหน่อยเบอร์สามเป็นคนฟุ้งฟุ้งจริง เวลาคิดถึงการปฏิบัติก็จะกดทำให้ปฏิบัติยากไม่เป็นธรรมชาติรูปแบบบริกรรมพุทโธเห็นจิตที่เคลื่อนไหวเห็นจิตกับกิเลสคนละตัวเวลาเดินจงกรมแล้วรู้สึกถึงร่างกายที่เคลื่อนไหวได้เห็นร่างกายแล้วจิตเศร้าขอแนวทางการภาวนาต่อค่ะมันฟุ้งเกินไปนะการเดินปัญญานะจิตต้องมีสมาธิบ้างงั้นทำความสงบบ้างไม่ต้องห่วงปัญญาถ้าใจไม่มีสมาธิเลยฟุ้งนะมันจะไปคิดเอามันไม่ได้เห็นหรือเห็นได้นิดเดี๋ยวก็คิดต่อพอเห็นสภาวะนี้เกิดขึ้นก็จะมีตัวหนึ่งบรรยายต่ออย่างรวดเร็วเลยดูออกใช่ไหมเบอร์สามพอมีอะไรโผล่ขึ้นมาอุ้ยนี่คือนี่คือนี่ทำยังไงนะมันทำงานอย่างนี้อุ้ยมันพูดไม่หยุดนะอันนั้นฟุ้งซ่านนะเพราะฉะนั้นทำความสงบเข้ามาถ้าไม่มีความสงบพอเนี่ยการเจริญปัญญาทำไม่ได้จริงหรอกนั่นแหละทำอย่างนี้นะให้จิตมีกำลังขึ้นมาให้จิตไม่วุ่นวายก่อนแล้วค่อยไปเดินปัญญาไม่งั้นมันจะพากอุตรุดเลยนะบางทีพากแล้วมีสองตัวเถียงกันได้ด้วยเอาเบอร์สี่เบอร์สามไปทำความสงบมานะเบอร์สี่รู้สึกว่าภาวนาง่ายกว่าเดิมมากอะไรนะรู้สึกว่าภาวนาง่ายกว่าเดิมมากง่ายเห็นเนืองได้ว่าจิตที่หลงเป็นการทำงานธรรมดาของมันทำให้เห็นสภาวะอะไรก็วางได้บ่อยก็วางเลยได้บ่อยยังมีบ้างที่มันจับขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนแล้วพยายามแทรกแซงให้มันดีพอรู้ทันบางทีมันก็วางลงไปได้บางทีจะเหมือนงงว่าเราภาวนาถูกแล้วหรือแต่ก็เห็นสภาวะเนืองได้ตลอดวันภาวนาถูกไหมครับจิตตอนนี้ปกติไหมไม่ปกติถูกถ้าเห็นตัวนี้ก็โอเคแล้วไม่เข้าป่าถ้าคิดว่าจิตตรงนี้เป็นจิตปกติแล้วก็เข้าป่าแล้วหลวงพ่อต้องตามอีกนานกว่าจะเจอรู้สึกไหมนี่ไม่ใช่รู้สึกนะนี่เป็นการไปรวบจิตเข้ามาอย่าไปรวบจิตเข้ามาใช้จิตธรรมดาไปรู้ว่าธรรมดาของกายเป็นยังไงใช้จิตธรรมดาไปรู้ว่าธรรมดาของจิตเป็นยังไงนะจะดูอย่างนั้นแหละดูไปตัวนี้มันไม่ธรรมดานะมันไปเพ่งล็อกเอาไว้อย่าไปล็อกไว้อย่างนี้แต่ตอนปล่อยนะมันฟุ้งไปนิดนึงนะแรงยังไม่ค่อยมีนะงั้นทำในรูปแบบไว้ทำกรรมฐานอันหนึ่งจิตเคลื่อนแล้วรู้ไปไม่เอาที่สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตนะจิตจะมีกำลังตั้งมั่นอันเนี้ยเราเพ่งไว้แต่ถ้าปล่อยนะจิตจะอ่อนไปจิตจะกำลังไม่พอนะตรงที่กำลังไม่พอแล้วเจอหลวงพ่อเนี่ยเพ่งทุกรายเพราะงั้นไปทำในรูปแบบจิตเคลื่อนเรารู้อย่าไปบังคับให้สงบอย่าไปบังคับให้นิ่งไม่มุ่งที่สุขไม่มุ่งที่สงบไม่มุ่งที่ดีนะมุ่งที่รู้สึกตัวเห็นร่างกายหายใจรู้สึกเห็น
จิตใจหนีไปคิดรู้สึกอะไรเงี้ยเบอร์ 5ภาวนาในรูปแบบโดยดูกายหายใจขณะที่จิตสงบจะเห็นกายจะเห็นภายในกายไหวๆดูความไหวๆแล้วจิตมีความสุขสว่างปีติเป็นพักๆปัญหาคือจิตยังพลิกเป็นปัญญาไม่เก่งแต่เข้าใจคำว่าควบคุมบังคับไม่ได้มากขึ้นขอความเมตตาจากหลวงพ่อค่ะดูไปอย่างนี้แหละไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาถ้าสมาธิไม่พอแล้วบอกเดินปัญญาอันนั้นคือฟุ้งซ่านนะรู้สึกไปก่อนถ้าสมาธิเราพอเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาเบอร์ 5จิตมันพร้อมจะเดินปัญญาอยู่แล้วละจิตมีปีติทราบไหมเห็นไหมปีติมาเองใช่ไหมไม่ได้เชิญเห็นไหมปีติลดระดับลงเห็นไหมปีติหายไปความรู้สึกตัวอื่นก็เป็นแบบนี้นะงั้นเวลาสภาวะใดเกิดขึ้นก็เห็นแบบนี้แหละแต่อย่าไปทำจิตให้นิ่งยังจะไปรวบเอาไว้ให้นิ่งนะจิตที่มีสมาธิเนี่ยตั้งมั่นสงบอยู่โดยที่เราไม่ได้จงใจบังคับถ้าเราจงใจนะมันคือการไปบีบไปเค้นไปบังคับจิตนั้นถูกใช้งานทั้งวันด้วยอำนาจของตัณหาจิตไม่เคยได้พักเลยทำงานหนักเพราะจิตจะไม่มีกำลังเราทำกรรมฐานไปไม่ต้องอยากไม่ต้องให้ตัณหานำหน้าไม่ต้องอยากสุขอยากสงบอยากดีอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้น้อมจิตให้นิ่งนะอย่าน้อมจิตก็คือใช้จิตทำงานอีกแล้วเห็นไหมหาเรื่องไปใช้งานมันเมื่อไหร่มันจะมีแรงมันไม่ได้พักนะเมื่อเราคอยรู้ทันทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตใจไปให้จิตใจมันได้หยุดพักมันก็มีกำลังขึ้นมาแล้วพอมีสมาธิแล้วคราวนี้การเดินปัญญาจะง่ายยังเคยชินที่จะบังคับให้นิ่งๆนะไปดูตัวนี้นะแล้วทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปเบอร์ 6รอมานานแล้ว ในรูปแบบเดินและนั่งรู้สึกตัวทุกวันเห็นโทสะและหลุดบ่อยจึงฝึกสมาธิให้จิตมีกำลังมากขึ้นพอดูทันเห็นจิตที่ไหวโกรธเริ่มดับเองได้เห็นกายไม่ใช่เราจิตจะสลดมากรู้สึกตัวบ่อยขึ้นดูรู้และหลงได้มากขึ้นค่ะระยะนี้จิตตั้งมั่นสว่างเป็นสมาธิแบบลักขณูที่ถูกต้องไหมคะถูกแต่เวลาเราทำลักขณูก็ไม่ใช่มีแต่ลักขณูนะมีลักขณูแล้วถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องทำอารมณูนะให้จิตได้สงบอยู่ในอารมณ์เดียวบ้างจะมาลักขณูรวดเดียวนะเดี๋ยวก็หมดแรงพอหมดแรงก็ฟุ้งซ่านนะเราก็นึกว่าเดินปัญญาที่จริงไม่ใช่ที่นั้นฟุ้งซ่านเบอร์ 3กับเบอร์ 6มันหน้าตาเหมือนกันนะอ๋อเป็นพี่น้องกันเบอร์ 7ในรูปแบบดูลมหายใจบังคับบ้างรู้บ้างระหว่างวันดูมีโทสะกับไม่มีโทสะทันบ้างไม่ทันบ้างเห็นมันหลงเป็นส่วนใหญ่ควรพัฒนาอย่างไรต่อไปคะทำอย่างนี้แหละนะแต่ใส่ใจที่จะคอยดูแลจิตของเราจิตมีโทสะก็รู้โทสะเกิดได้ทั้งวันรู้สึกไหมเราเห็นอันนี้ก็ไม่พอใจได้ยินอันนี้ไม่พอใจอย่างนี้เนี่ยโทสะมันจะเกิดคิดเรื่องนี้ไม่พอใจนะงั้นโทสะเกิดเราก็ไม่ห้ามโทสะเกิดเราก็เห็นมันไปเราได้เห็นเดี๋ยวโทสะเข้ามาเดี๋ยวโทสะก็ไปนะแล้วต่อไปสภาวะอื่นมาแล้วก็ไปมันก็เห็นแบบเดียวกันนั่นแหละเบื้องต้นนะเห็นสภาวะอันเดียวได้ก่อนนะต่อไปไม่เห็นตัวอื่นได้ง่ายๆแล้วใช้ได้นะเบอร์ 7ไปทำอีกไปขยันหน่อยนะ7ทำทุกวันนะ
นี่ทำหยุดไม่ดีอะเบอร์ 8เบอร์ 8 2 ปีก่อนช่วงที่บวชชีหลวงพ่อให้ดูจิตแต่ไม่ทิ้งสมาธิให้จิตมีเครื่องอยู่เหมือนบ้านแต่ไม่ใช่คุกดูเฟซบุ๊กดูไลน์น่าเบื่อไม่สนุกชีวิตดูจืดไม่ตื่นเต้นไปกับโลกนำคุณสมบัติพระโสดาบันมาใช้ในชีวิตประจำวันมีกำลังใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในเพศฆราวาสกราบขอหลักภาวนาค่ะก็ภาวนาอย่างที่ทำนี่แหละนะมีศีล 5ไว้ก็ได้เริ่มปฏิบัติธรรมแล้วทุกวันทำในรูปแบบไว้นะกรรมฐานอะไรก็ได้แต่คอยรู้ทันจิตไว้นะสมาธิไม่จะเกิดนะตอนนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมนะไม่ต้องดึงให้เข้านะถ้าดึงให้เข้าไม่ดีอึดอัดไม่เข้ารู้ว่าไม่เข้าอยากเข้ารู้ว่าอยากดูอย่างนั้นนะจะเข้าไม่เข้าก็เรื่องของมันดูไปอย่างนี้แหละนะแต่ตรงเนี้ยโมหะมันแทรกรู้สึกไหมมันซึมนะมันซึมไปนิดนึงสติมันยังไม่พอเพราะฉะนั้นเราทำสมาธิไปแล้วถ้ามันซึมมาเรารู้สึกอาจจะพอรู้สึกแล้วอาจจะหายใจให้แรงขึ้นนิดนึงกระตุ้นความรู้สึกตัวให้แรงขึ้นนิดนึงแล้วก็ทำกรรมฐานต่อไปพอมันเริ่มซึมอีกทีเราก็หายใจให้แรงขึ้นอีกหน่อยนะ 2-3 ครั้งหายใจแรงๆ 2-3 ครั้งนะพอจิตมีกำลังเราก็หายใจธรรมดาต่อไปนะค่อยๆฝึกนะจิตจะได้มีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเบอร์ 8ทำได้ดีนะทำได้ดีอยู่เสียอย่างเดียวตรงที่ทำสมาธินะโมหะมันแทรกนะเพิ่มความรู้สึกเข้าไปเพิ่มความรู้สึกตัวเข้าไปตอนนั่งสมาธินะอย่านั่งให้เคลิ้มนั่งให้รู้สึกไว้แลบลิ้นสิพอแล้วแลบได้ยาวมากดูหลวงพ่อแกล้งยั่วให้หัวเราะนะรู้สึกไหมมันยังล็อกอยู่เลยยังมีตัวนิ่งอยู่เห็นไหมตัวนี้แหละตัวปัญหาของหนูละอย่าไปล็อกจิตเอาไว้งั้นให้มันเป็นธรรมชาติไม่ต้องแก้เห็นมันล็อกอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยากแก้รู้ว่าอยากทันทีที่รู้ว่าชอบไม่ชอบนะรู้ยินดียินร้ายนะมันจะเข้าไปกลางพอดีเลยไอ้ตัวนี้หลุดทันทีเลยวันนี้เท่านี้ก็แล้วกันเนี่ยพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะช่วงนี้มีคอร์สจีนนะเป็นผู้ช่วยสอนที่จะสอนในศาลาค่อนข้างกระพร่องกระแพร่งนิดนึงเราต้องไปสอนของคอร์สจีนนะงั้นพวกที่จะส่งกันบ้านในนี้อาจจะได้ไม่เต็มที่นะวันนี้ไม่ว่ากันนะทุกคนไม่ได้ขี้เกียจหรอกเชิญกลับบ้าน